สวัสดีครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเทรดและอยากหารายได้สัก20เหรียญ50เหรียญหรือ100เหรียญต่อวันนี้อาร์ตมีเทคนิคดีๆมาแนะนำครับและเพื่อนๆมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะวันนี้อาร์ตจะมาแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นแบบเริ่มต้นจากศูนย์แบบจับมือกันทำให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยครับแล้วผมก็มีผลลัพธ์บางส่วนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นผลลัพธ์กันแล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นเรามาลงโปรแกรมที่เราจะใช้เทรดทำกำไรกันก่อนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปที่ด้านล่างของคลิปนะครับตรงช่องรายละเอียดจะมีลิงก์สมัครเปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่เราก็คลิกไปที่ลิงก์แล้วลิงก์ก็จะเข้ามาที่หน้าของ IQ Option นะครับเราก็เปลี่ยนภาษาก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็กดลงทะเบียนเว็บไซต์ก็จะเลื่อนลงมาที่ด้านล่างแล้วก็กรอกอีเมลพาสเวิร์ดนะครับแล้วก็ติ๊กชั้นยอมรับนะครับแล้วเราก็กดลงทะเบียนพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเว็บไซต์ก็จะมาที่หน้าล็อกอินใช่ไหมครับเราก็เข้าสู่ระบบพอเราเข้ามาที่หน้าล็อกอินแล้วใช่ไหมครับเราก็กดตรงคำว่าดาวน์โหลดแล้วเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วเราก็ทำตามในเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือใครที่ใช้ผ่านมือถือนะครับเราก็กดที่ลิงก์เดียวกันเลยครับแล้วระบบก็จะเด้งไปที่หน้าดาวน์โหลดแอปพอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วเราเปิดแอปก็ใช้เราลงทะเบียนแล้วก็เราก็กรอกอีเมลพาสเวิร์ดเหมือนกับ PC เลยครับพอเราเปิดแอปหรือว่าโปรแกรมแล้วกราฟที่อยู่หน้าจอเพื่อนๆจะเป็นรูปแบบของกราฟเส้นนะครับให้เราปรับเป็นกราฟแท่งเทียนก่อนก็คือกดเปลี่ยนประเภทนะครับเลือกเป็นแท่งเทียนแล้วก็เวลาตรงนี้ครับเราก็ปรับเป็น1นาทีแล้วเราก็เอาปรับขนาดอัตโนมัติออกนะครับเท่านี้เราก็จะปรับกราฟเป็นแบบที่เราจะใช้เทรดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็เลือกตรงคำว่าการตั้งค่าแล้วก็เลือกตรงการซื้อขายพร้อมเนี่ยให้เราติ๊กตรงคำว่าเปิดตำแหน่งโดยไม่มีการยืนยันให้เราติ๊ก binary แล้วก็ดิจิตอลนะครับแต่ถ้าเป็นในมือถือจะเป็นแค่ดิจิตอลอย่างเดียวนะครับพอเราปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองออกออเดอร์กันดูนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นบัญชีเดโมคือบัญชีทดลองที่จะมีเงินมาให้เราทดลองกดดูก่อนที่10,000นะครับวิธีเปลี่ยนก็เราก็คลิกไปที่ตรงขวาบนนะครับแล้วก็เลือกบัญชีฝึกหัดเนี่ยครับถ้า10,000ที่เราใช้หมดเราก็สามารถกดเติมได้นะครับพอเราเปลี่ยนเป็นบัญชีเดโมแล้วเนี่ยเรามาลองกดออเดอร์กันดูก่อนนะครับเพื่อจะเห็นว่ากราฟเนี่ยครับกำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วก็จะมีเส้นสีแดงเส้นสีแดงเนี่ยครับก็จะเป็นเส้นบอกเวลาที่เราจะจบออเดอร์นะครับสมมุติว่าถ้าเราคิดว่าราคาน่าจะขึ้นเราก็กดซื้อขึ้นที่ตรงนี้นะครับแล้วเวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆไปจนถึงเส้นสีแดงนะครับเดี๋ยวเราลองมากดดูกันก่อนครับเหมือนกันครับถ้าเราคิดว่าราคาน่าจะลงแล้วก็กดซื้อลงที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพอออเดอร์มาถึงเส้นสีแดงตรงนี้เราจะแพ้หรือเราจะชนะนะครับก็ประมาณนี้ครับเราก็น่าจะพอรู้วิธีทำกำไรคร่าวๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กราฟดีกว่านะครับกราฟที่เราใช้เนี่ยเป็นกราฟแท่งเทียนหลักๆก็จะมี2สีก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับสีเขียวก็คือราคาสูงขึ้นสีแดงก็คือราคาต่ำลงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับสีเขียวเนี่ยครับก็คือราคาเนี่ยจะเปิดจากด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ไปปิดที่ด้านบนตรงนี้สีแดงก็เหมือนกันครับสีแดงก็จะเปิดจากด้านบนแล้วก็ลงมาปิดที่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เวลากราฟเนี่ยครับที่วิ่งต่อกันแบบนี้นะครับหรือแบบนี้ถ้าวิ่งต่อกันชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าเทรนขาขึ้นนะครับหรือถ้าวิ่งต่อกันลงมาด้านล่างอย่างเงี้ยครับเราก็จะเรียกว่าเทรนขาลงนะครับแต่ถ้ากราฟที่เริ่มมีการสลับสีกันประมาณนี้นะครับเราจะเรียกว่ากรอบไซด์เวย์นะครับหรือว่าเป็นกรอบราคาครับโดยเราจะเทรดกันที่1นาทีนะครับเพื่อนๆจะเห็นเส้นเวลาที่นับถอยหลังไปเรื่อยๆตัวแท่งเทียนเนี่ยจะปิดตอนที่เป็นตัวเลข 00.31 นะครับพอเป็น 00.30 เนี่ยแท่งใหม่ก็จะเปิดแล้วเวลาก็จะขยับไปนับใหม่นะครับหรือถ้าในโทรศัพท์เราจะดูเวลากันที่ตรงมุมขวาล่างนะครับแต่ตรงมุมขวาล่างเนี่ยเวลาปิดแท่งตัวเลขจะเป็น00นะครับอย่าดูผิดนะครับเรื่องของพื้นฐานกราฟก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยครับพอเป็น30ปุ๊บแท่งใหม่ก็จะเปิดขึ้นพอเรารู้จักกราฟกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่ผมจะใช้เทรดเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยผมจะเทรดตอนที่กราฟกำลังจะกลับตัวก่อนอื่นผมอธิบายเรื่องของการเคลื่อนที่ของกราฟก่อนนะครับกราฟเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่อยู่2แบบก็คือวิ่งกับพักเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับเนี่ยครับพอกราฟเป็นเทรนขาลงหรือกราฟเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้เราจะเรียกว่าวิ่งนะครับพอกราฟเนี่ยวิ่งไปได้สักระยะก็จะเปลี่ยนเป็นไซด์เวย์นะครับหรือกรอบราคาแบบนี้เราจะเรียกว่าพักนะครับส่วนเทคนิคที่ผมใช้เทรดเนี่ยครับก็จะเป็นตอนที่กราฟเนี่ยวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วก็กำลังจะเกิดการพักตัวที่ราคาเป้าหมายหรือ TG เนี่ยครับเราจะหาได้จากแนวรับแนวต้านหรือถ้าเราหาจากแนวรับแนวต้านไม่ได้เนี่ยเราก็จะใช้เส้นฟิโบเข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ
แนวรับแนวต้านเนี่ยครับแนวรับก็จะเป็นแนวจุดที่อยู่ต่ำสุดของราคานะครับอย่างตรงนี้ก็ใช่นะครับตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ครับตรงเนี้ยเราจะสามารถเรียกว่าเป็นแนวรับได้หมดเลยนะครับส่วนแนวต้านก็จะเป็นจุดที่อยู่สูงสุดของราคานะครับก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ด้วยก็ได้ครับตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยครับก็คือจะเป็นแนวที่กราฟเนี่ยวิ่งมาชนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับกราฟวิ่งขึ้นมาปุ๊บพอมาชนแนวนี้กราฟก็ไหลลงไปนะครับเหมือนกันครับกราฟไหลลงมาปุ๊บพอมาเจอแนวตรงนี้กราฟก็เปลี่ยนเป็นขึ้นมาอย่างตรงนี้นะหรือตรงนี้ก็ได้ครับกราฟเนี่ยวิ่งขึ้นมาชนตรงนี้แล้วก็เกิดการเปลี่ยนของราคานะครับแบบนี้เราก็จะเรียกว่าแนวต้านก็ได้นะครับแล้วแนวรับกับแนวต้านเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้านในแนวเดียวกันได้เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นแนวรับใช่ไหมครับกราฟวิ่งลงมาแล้วเกิดการเปลี่ยนราคาขึ้นไปแต่ถ้าเราตีเส้นวิ่งมาตรงนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นมาจากตอนแรกตรงนี้ที่เป็นแนวรับนะครับพอมาเป็นตรงนี้กราฟก็กลายเป็นแนวต้านซึ่งรับเก่าเป็นต้านใหม่ได้แล้วก็ต้านเก่าเป็นรับใหม่ได้เหมือนกันนะครับและทีนี้ถ้ากราฟที่กำลังวิ่งแล้วเรามองย้อนกลับไปไม่เจอแนวรับแนวต้านล่ะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับพอเรามองย้อนกลับไปไม่มีแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวอยู่ช่วงนี้เลยเราก็จะหาแนวรับแนวต้านโดยการใช้ชุดเครื่องมือที่ชื่อว่าฟิโบนะครับเส้นฟิโบเนี่ยเป็นฟิโบเราก็มาที่ตรงเครื่องมือกราฟิกนะครับแล้วก็เลือกเส้นฟิโบนัชชีนะครับเส้นฟิโบเนี่ยมันจะมีอยู่2เส้นก็คือเส้น0กับเส้น100พอเรากางเส้นออกมาแล้วอะครับมันก็จะเป็นอัตราส่วนซึ่งเราจะโฟกัสกันหลักๆอยู่แค่161.8แล้วก็261.8เดี๋ยวผมลองกางให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมกางจากตรงนี้ก็ได้ครับเส้นฟิโบเนี่ยครับเวลาเรากางเนี่ยถ้าสมมติว่าจะกางขึ้นใช่ไหมครับก็เส้น100เนี่ยไว้ข้างบนแล้วเราก็เอาเส้น0เนี่ยมาไว้ข้างล่างตัวเส้นฟิโบเนี่ยก็จะเป็นเส้นวิ่งอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับกราฟหลักๆเลยเขาก็จะไปกลับตัวกันที่161.8หรือ261.8ดูอย่างตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับพอเรากางตรงนี้เป็นกรอบราคาใช่ไหมครับพอเรากางปุ๊บกราฟเนี่ยก็จะวิ่งมาชนที่161.8แล้วก็จะกลับตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวเนี่ยครับกราฟก็จะวิ่งมาเรื่อยๆแล้วพอเจอ161.8ปุ๊บเขาก็จะกลับตัวแล้วก็จะเป็นแท่งเทียนที่เป็นขาลงนะครับเหมือนกันครับถ้าสมมติว่าเราจะหาขาลงเราก็เอาเส้น100เนี่ยไว้ข้างล่างและเส้น0ไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้ครับ100อยู่ล่าง0อยู่บนนะครับแล้วก็ถ้ากราฟเนี่ยครับไม่ได้กลับตัวที่161.8ก็จะเป็นไปได้ว่ากราฟก็จะไปกลับตัวอีกจุดหนึ่งก็คือ261.8เหมือนกันนะครับพื้นฐานของเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับส่วนวิธีเทรดเนี่ยผมจะมีชุดแท่งเทียนที่จะเอาไว้ใช้จับสัญญาณในการเทรดนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ PowerPoint กันครับเรามาดูที่ PowerPoint กันก่อนนะครับตรงนี้เป็นสมมุติว่าเป็นเส้นแนวต้านนะครับสัญญาณของผมเนี่ยง่ายมากสัญญาณที่1นะครับมีแท่งพุ่งใหญ่แท่งนี้ครับอาจจะไปปิดที่ใกล้ๆแนวก็ได้หรือไปแตะที่แนวแล้วลงมาปิดใต้แนวก็ได้นะครับแล้วพอเกิดเป็นแท่งพุ่งใหญ่เนี่ยเราก็จะรอสัญญาณที่2นะครับสัญญาณที่2เนี่ยก็จะเป็นแท่งย่อเล็กๆนะครับจะเป็นพินบาร์ก็ได้เป็นแฮมเมอร์ก็ได้แต่ต้องเป็นคนละสีกับแท่งพุ่งใหญ่นะครับซึ่งถ้าเข้าครบ2เงื่อนไขเนี้ยเราก็รอออกออเดอร์ที่แท่งถัดไปได้เลยเราสามารถเข้าซื้อตอนที่เปิดแท่งได้เลยนะครับหรือถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยเรารอให้กราฟเนี่ยวิ่งไปแตะที่แนวแล้วเกิดสัญญาณรีเจ็คก่อนแล้วเราก็กดเข้าซื้อก็ได้ครับสัญญาณรีเจ็คคืออะไรสัญญาณรีเจ็คคือพอกราฟไปแตะที่แนวแล้วเนี่ยครับมันเกิดการปฏิเสธราคาส่งให้กราฟกลับลงมาใช่ไหมครับกราฟเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปปิดตรงนี้แล้วก็เกิดการเด้งลงมานิดหน่อยนะครับซึ่งเราก็รอสัญญาณรีเจ็คที่มันเด้งลงมาสัก 1-2 รอบก็ได้แล้วเราก็กดเข้าซื้อที่แนวนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่กราฟเนี่ยก็จะลงมาปิดข้างล่างเหมือนเดิมแต่เราได้ราคาที่ดีกว่าแนวรับก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นแท่งพุ่งใหญ่ลงมาปิดที่ใกล้แนวหรือแตะแนวเราขึ้นไปปิดเหนือแนวนะครับแล้วก็รอสัญญาณที่2ก็คือจะเป็นแท่งเล็กๆนะครับเป็นแท่งย่อสีเขียวจะเป็นพินบาร์หรือแฮมเมอร์ก็ได้นะครับพอครบ2เงื่อนไขนี้เราก็รอเข้าซื้อที่ออเดอร์ถัดไปได้เลยนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมจะเรียกอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าแท่งเกินกินปกติแล้วอะครับถ้าสมมุติว่าแท่งที่1ใช่ไหมครับเป็นแท่งพุ่งใหญ่เหมือนเดิมแต่แท่งที่2เนี่ยมันดันกลายเป็นสีเดียวกันแบบเนี้ยถ้าเป็นรูปแบบที่1เนี่ยเราก็คือต้อง buy order นี้แล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถเทรดได้นะครับแต่มันก็จะมีอีก2เงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขที่3เนี่ยก็คือต้องมีแท่งที่เป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่2เนี่ยแล้วก็ต้องเป็นคนละสีกันด้วยถ้าครบ3เงื่อนไขเนี้ยครับแท่งต่อมาเรากดเข้าซื้อได้นะครับอาจจะจบเป็นแท่งเล็กๆที่เป็นสีแดงก็ได้ประมาณนี้ครับเหมือนกันครับถ้าเป็นตัวที่อยู่แนวรับมีแท่งลงมาเป็นแท่งพุ่งใหญ่ลงมาใช่ไหมครับ
แล้วก็เกิดสัญญาณที่กราฟเนี่ยวิ่งมาแตะที่แนวแต่ดันเป็นสีเดียวกันเราก็ต้องรอสัญญาณที่3ก็คือเป็นแท่งสีเขียวที่ใหญ่กว่าแท่งที่2นะครับพอเกิดครบ3สัญญาณเนี่ยเราสามารถกดเข้าซื้อที่แท่งถัดไปตอนเปิดแท่งได้เลยนะครับมีโอกาสจะจบเป็นสีเดียวกับแท่งกลืนกลิ่นแท่งที่3นะครับอันเนี้ยจะเป็นรูปแบบที่2นะครับแล้วผมก็มีตัวอย่างของออเดอร์จริงที่ผมใช้เทรดเนี่ยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟตรงนี้กันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีเป็นกรอบราคาเป็นกรอบไซด์เวย์เล็กๆตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ที่ทำให้กราฟวิ่งมาชนปุ๊บแล้วก็ดีดลงใช่ไหมครับจังหวะที่ผมเข้าซื้อเนี่ยกราฟเนี่ยพุ่งทะลุขึ้นไปผมก็เลยตีเส้นด้านบนเพิ่มตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านใหม่ครับแล้วอย่างที่เรารู้กันนะครับแนวต้านเก่าสามารถเป็นแนวรับใหม่ได้ผมก็เลยมาดูที่ตรงนี้ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นแท่งแดงพุ่งลงมาทดสอบที่แนวรับตรงนี้ครับเกิดการรีเจ็คขึ้นไปผมก็เลยมองว่ากราฟนี้น่าจะขึ้นไปได้อีกพอแท่งต่อมาเนี่ยผมก็เลยรอจังหวะให้กราฟเนี่ยลงมาทดสอบแนวรับใหม่แล้วเกิดสัญญาณรีเจ็คพอเกิดสัญญาณรีเจ็คผมกดซื้อขึ้นนะครับกราฟก็ดีดตัวกลับขึ้นไปออเดอร์นี้ก็เลยชนะมาได้นะครับ ไม้เนี้ยผมดูจากการที่ว่ากราฟเนี่ยกำลังเบรกกรอบราคาออกมาแล้วก็มันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้เนี่ยครับมันจะเป็นแนวต้านเก่าเป็นแนวรับเก่าอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยวิเคราะห์ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะมีการกลับตัวขึ้นไปได้อีกผมก็เลยรอจังหวะสัญญาณเป็นแท่งพุ่งใหญ่ลงมาปุ๊บแล้วก็มีแท่งเขียวย้อนกลับขึ้นไปครับลักษณะเป็นย่อเขียวเล็กๆผมก็เลยซื้อตอนเปิดแท่งแล้วก็คิดว่าราคาน่าจะวิ่งกลับขึ้นไปหาแท่งแม่ข้างบนนี่แหละแต่ว่าโอเคราคาก็วิ่งมาได้นิดหน่อยแต่ว่ายังไงไม้นี้ก็ยังชนะอยู่นะครับ ออเดอร์นี้นะครับก็เริ่มต้นจากที่ตรงนี้นะครับจะมีเป็นแนวกรอบไซด์เวย์เล็กๆตรงนี้ครับแล้วก็กรอบไซด์เวย์เนี่ยครับแนวรับเก่าของกรอบไซด์เวย์เราสามารถมองเป็นแนวต้านใหม่ได้ใช่ไหมครับพอกราฟเนี่ยครับวิ่งลงมาปุ๊บแล้วก็มีการวิ่งย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็มีแท่งที่เป็นเขียวใหญ่พุ่งมาชนกับแนวต้านครับแล้วเกิดเป็นแท่งย่อเขียวเล็กๆตรงนี้ผมก็รอดูจังหวะว่าแท่งต่อไปเป็นแดงเนี่ยถ้าแดงใหญ่กว่าแท่งย่อเล็กๆตรงนี้ก็จะสามารถเข้าที่แท่งถัดไปได้เลยนะครับโดยการกดซื้อลงเป็นสีเดียวกับตัวแท่งสีแดงตรงนี้นะครับก็ออเดอร์นี้ก็ชนะมาได้นะครับออเดอร์ก็จะประมาณนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้บัญชีเดโมดูก่อนนะครับแล้วค่อยเติมเงินจริงก็ได้ลองฝึกออกออเดอร์ลองฝึกดูสัญญาณเทรดนะครับฝึกดูแนวรับแนวต้านจนพอชำนาญแล้วมั่นใจแล้วเนี่ยเพื่อนๆค่อยเติมเงินจริงก็ได้นะครับส่วนวิธีเติมเงินจริงเนี่ยเราก็จะมาที่ตรงคำว่าเงินฝากนะครับแล้วเราก็เลือกตรงคำว่าเติมเงินบัญชีของคุณนะครับตรงนี้ก็จะมีธนาคารให้เราเลือกเราก็เลือกธนาคารที่เราใช้ก็ได้นะครับกสิกรก็ได้ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่$10นะครับหรือประมาณสัก300กว่าบาท350ประมาณนี้ครับพอเรากดทำการชำระระบบก็จะมี QR code ขึ้นมาเราก็สแกน QR code ได้เลยนะครับแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองฝึกในบัญชีเดโมจนชำนาญจริงๆก่อนนะครับแล้วค่อยเติมเงินจริงก็ได้นะครับสรุปนะครับเพื่อนๆสามารถหารายได้จากการเทรดได้วันละ20 เหรียญ50 เหรียญหรือ100 เหรียญต่อวันผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า IQ Option นะครับโดยวิเคราะห์ว่าที่เราจะซื้อเนี่ยจะมีราคาสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ2กราฟที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นกราฟแท่งเทียน3เทคนิคที่เราใช้ทำกำไรเนี่ยจะเป็นเทคนิคที่ใช้ในการเทรดตอนที่กราฟกำลังจะกลับตัวนะครับก่อนอื่นเราก็หาแนวรับแนวต้านดูก่อนถ้าเราหาแนวรับแนวต้านไม่เจอเราก็สามารถใช้เส้นฟิโบเนี่ยมาหาจุดที่กราฟจะกลับตัวได้นะครับแล้วก็จะมีชุดแท่งเทียนเนี่ยชุดสัญญาณแท่งเทียนอยู่2ชุดแรกก็คือจะเป็นแท่งพุ่งใหญ่นะครับวิ่งไปหาแนวแล้วก็เกิดเป็นแท่งเล็กๆเป็นแท่งย่อเล็กๆอาจจะเป็นพินบาร์หรือแฮมเมอร์ก็ได้แต่ต้องเป็นคนละสีกับแท่งพุ่งใหญ่นะครับแล้วเราก็เข้าซื้อที่แท่งต่อไปได้เลยนะครับหรืออีกสัญญาณหนึ่งจะเป็น engulfing ก็คือเป็นแท่งพุ่งใหญ่วิ่งมาหาแนวเหมือนกันแต่ว่าแท่งต่อมาเนี่ยดันเป็นสีเดียวกันกับแท่งพุ่งใหญ่เราก็ต้องรอสัญญาณที่3นะครับต้องเป็นแท่งคนละสีกับแท่งที่2นะแล้วก็ต้องใหญ่กว่าพอครบ3เงื่อนไขเนี้ยครับเราก็กดเข้าซื้อที่แท่งต่อไปได้เลยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งลงเงินจริงนะครับฝึกในบัญชีเดโมให้ชำนาญก่อนให้รู้จังหวะในการออกออเดอร์หาแนวรับแนวต้านให้ชัวร์ก่อนนะครับแล้วค่อยลงเงินจริงก็ได้แล้วก็ก่อนจบผมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรืออยากถามอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะกลับมาอ่านมาตอบทุกเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นเทคนิคอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับขอบคุณครับ